วัยในปัจจุบันนี้นะฮะวันที่ว่าเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อพยพออกไปจากด้านนอกเพราะว่าเป็นห่วงบ้านเรือนเขาไปเจอกับพายุรุนแรงขนาดไหนไปฟังเสียงเขากันนะครับผมหลบอยู่ในบางโค้งครับขึ้นในประมาณ2 เมตรถึง3 เมตรเหมือนกันไปกับน้าเขาด้วยน้ำมันลึกประมาณจากอกถึงคอครับเดินไปปิดน้ำเรือน่ากลัวขนาดไหนผมว่าหน้าแหลมตะลุปุกปกก้าเม็ดแล้วดูแบบนั้นเลยครับนั่นดีว่าเขาประกาศอยู่เรื่อยได้ระวังกันระมัดระวังกันครับเขาให้เตรียมการไว้ก่อนเลยเตรียมการพอประกาศก็มีทหารมารับกันหนีเลยอยู่ไม่ได้ไปอยู่ที่ปากพนังไปอยู่ที่โรงยิมที่สนามกีฬาเขาก็เลี้ยงดูเผื่อเราดีเขาช่วยเหลือทุกอย่างเขาให้ความสะดวกเราหลายอย่างเขาไปอยู่กับแถวนั้นแหละเพื่อความสะดวกสบายแต่คนที่ไม่ได้ไปก็เขามารับไปหมดเลยคนแก่คนอะไรเขาไม่ยอมไปเขาก็อุ้มไปทหารอุ้มไปไม่ยอมให้อยู่พาไปหมดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังดีมากๆเลยครับดีทุกฝ่ายเลยครับเขามาช่วยเราทุกฝ่ายทุกอย่างการงานการกินมีที่พักมาซ่อมแซมบ้านพังก็ทำให้ทุกอย่างครับดีมากเลยครับดีมากๆขอบคุณทุกอย่างเลยครับพูดถึงวันคืนที่4ที่พายุเข้าแหลมตะลุมพุกกับปีสูหน้าปกติถ้าว่ามาแรงจริงๆไอ้นี้มันจะแรงกว่าสูหน้าแต่เราได้ฟังเหตุการณ์ราชการเขามารับไปเราก็สบายใจไปนิดนึงทั้งปีสูหน้าเราไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าใครก็ไม่ได้มารับเพราะว่าไม่รู้เรื่องกันแล้วปีสูหน้าพูดถึงแถวนี้จะเป็นหมู่บ้านคนหมดนะลูกคลื่นจะกวาดลงทะเลหมดคลื่นทะเลมันมี2 ฝั่งมันกระแทกกันในหมู่บ้านก็ไปชายทะเลก็ลงทะเลนี้แรงมากปีสูหน้าแต่ตอนนี้ไอ้พายุพายุนี้ก็แรงเหมือนกันแต่ว่าพอยุงกันได้คนไม่ได้เสียหายแต่บ้านของใช้ในบ้านกันป้าก็เสียหายก็ไม่มากเท่าไหร่เป็นของอุปกรณ์ไฟฟ้าน้ำท่วมบ้านที่หลับที่นอนเราก็เสียหายนั่นแหละมันบางส่วนค่ะคุณป้าประเทศนี้เป็นหญิงคนหนึ่งนะที่ว่าผมเนี่ยไปสำรวจที่แหลมตะลุมพุกเธอเนี่ยเดินเข้ามาหาพอเธอเดินเข้ามาหาเนี่ยผมก็เลยสอบถามว่าที่บ้านเป็นยังไงคือความคิดเนี่ยในเชิงบวกมากฮะบอกว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรแค่เหมือนกับที่เราคาดการเอาไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าพอคุยไปคุยมาครับเธอเนี่ยเป็นโรคร้ายด้วยแล้วก็ยังเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับว่าตอนนั้นเธอเด็กๆเนี่ยมีปู่มีย่าอยู่มีญาติเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคือว่าจะมีบ้านเรือนอยู่แถวแบบแหลมตะลุมพุกเต็มไปหมดเลยแล้วก็เกิดพายุพัดเข้ามาเมื่อปีพศ 2505ตัวเธอเนี่ยก่อต้นสนเอาไว้ฮะเลยรอดแต่ว่าญาติเนี่ยก็หายไปณวันนี้ก็ยังไม่พบศพครับส่วนต้นสนเนี่ยที่ว่าเธอบอกว่าเธอกอดเอาไว้เนี่ยว่ามันได้ล้มตายไปแล้วตั้งแต่ปีพศ 2558นะครับครั้งนี้เนี่ยกับครั้งที่แล้วคือการแจ้งเตือนแทบจะไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้ทุกวันนี้มีการแจ้งเตือนพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กเองแม้แต่ว่าทางทีวีเองแต่ชาวบ้านเนี่ยก็พูดเหมือนกันนะครับว่าพอเกิดเหตุการณ์พายุในครั้งนี้เนี่ยทีวีเนี่ยเปิดดูไม่ได้ดับหมดหรือหลังจากนั้นเนี่ยเปิดดูไม่ได้เลยอาศัยครับต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาบอกหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนรุ่นใหม่หน่อยก็เปิดดูโซเชียลเน็ตเวิร์กที่อย่างไทย PBS เองเนี่ยพยายามที่จะคอยสื่อสารให้กับผู้ชมได้ติดตามตลอดนะครับ